ที่หนึ่งนะฮะก็ต้องเฝ้าระวังเหมือนกันนะที่เมียนมาเรื่องของฝนนะคุณผู้ชมครับตกเข้ามาทำให้รัฐกะเหรี่ยงนะฮะทางด้านของตะวันออกของเมียนมาน้ำท่วมนะฮะประชาชนก็ต้องอพยพออกมาเนี่ยเป็นหมื่นคนเลยนะฮะที่เดือดร้อนนี่16,000 กว่าคนนะคะต้องจับตาเฝ้าระวังผลกระทบที่จะเกิดขึ้นเพราะว่าดูตัวเลขของประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยมีไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะเป็นรายงานจากหนังสือพิมพ์เมียนมาไทมส์นะคะเขารายงานบอกว่าชาวบ้านที่เราเห็นในภาพเนี่ยค่ะเป็นภาพที่เมืองพะอันนะคะซึ่งถือเป็นเมืองเอกของรัฐกะเหรี่ยงเขาบอกว่าปกติเนี่ยที่นี่เนี่ยก็เผชิญกับน้ำท่วมทุกปีนะคะในช่วงมรสุมแบบนี้แต่ว่าปีนี้ค่ะปรากฏว่ามันรุนแรงกว่าทุกปีที่ผ่านมานะคะเนื่องจากว่าฝนเนี่ยตกลงมาอย่างหนักแล้วก็ต่อเนื่องตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วอะค่ะปริมาณน้ำก็เลยท่วมสูงขึ้นนะคะจนไหลเข้าท่วมบ้านเรือนของชาวบ้านในหลายหมู่บ้านด้วยกันตั้งแต่ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วนะคะมีรายงานบอกว่าชาวบ้านตอนนี้เนี่ยประมาณสัก16,000 คนด้วยกันต้องอพยพจากบ้านเรือนที่ถูกน้ำท่วมสูงตอนนี้ไปอยู่กันที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวแล้วนะคะก็เดี๋ยวต้องรอจนกว่าระดับน้ำเนี่ยจะลดลงส่วนทางการท้องถิ่นเขาก็เร่งจัดส่งความช่วยเหลือไปให้นะคะรวมถึงสิ่งของบรรเทาทุกข์ด้วยค่ะทั้งอาหารน้ำดื่มเครื่องนุ่งห่มรวมถึงเวชภัณฑ์ให้กับผู้ประสบภัยก็คาดว่าเดี๋ยวคงจะต้องรอหน่อยนะคะประมาณสัก 1-2 สัปดาห์น้ำก็น่าจะลดระดับลงได้ไปมากกว่านี้นะคะนี่ที่เห็นก็เด็กๆก็เดือดร้อนกันหนักเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมครับฤดูมรสุมในปีนี้เนี่ยส่งผลให้เกิดฝนตกหนักต่อเนื่องในหลายประเทศเลยนะคุณขวัญชนกครับโดยเฉพาะภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเวียดนามไทยเมียนมาฟิลิปปินส์นะรวมถึงญี่ปุ่นด้วยนะครับขณะที่เหตุน้ำท่วมในรัฐกะเหรี่ยงของเมียนมาก็เกิดขึ้นเพียงไม่กี่วันเท่านั้นเองหลังจากที่มันเกิดเขื่อนสันเขื่อนที่สปป.ลาวเนี่ยแหละครับชำรุดเนี่ยทำให้เกิดน้ำท่วมนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของมรสุมนะฮะคุณผู้ชมฟังทางด้านของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราเนี่ยเขาขนานนามเลยนะดินแดนแห่งมรสุมและลมพายุเวลาเข้าสู่หน้าฝนเมื่อไหร่เนี่ยมากันเยอะนะปีหนึ่งหลายลูกประเทศไทยเนี่ยบางทีหลายลูกเลยนะปีหนึ่งพายุทั่วขึ้นอยู่กับว่าแต่ละปีจะมากจะน้อยแค่ไหนอย่างไรทีนี้เราก็ต้องยอมรับว่าพวกพายุลมมรสุมที่มันพัดเข้ามามันส่งผลกระทบโดยหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะในเรื่องของงบประมาณความสูญเสียที่มันเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าไหนจะเสียเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมชีวิตผู้คนเครื่องสาธารณูปโภคต่างๆไหนจะบ้านเรือนของประชาชนคือมูลค่าความเสียหายในแต่ละครั้งเนี่ยแทบจะประมาณการกันไม่ได้เลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามีรายงานชิ้นนี้นะครับปูภาพให้คุณผู้ชมได้เห็นเลยนะครับว่าปีหนึ่งนะฮะถ้าต้องเจอมรสุมแบบนี้เนี่ยทางด้านของเศรษฐกิจเรารับผลกระทบมากน้อยแค่ไหนเชิญครับเดือนพฤษภาคมถึงตุลาคมของทุกปีในประเทศอาเซียนตอนบนได้แก่เมียนมาไทยลาวกัมพูชาและเวียดนามคือฤดูกาลแห่งมรสุมขนาดใหญ่และยังมีพายุนอกฤดูกาลอีกหลายสิบลูกตลอดปีมีพายุกระหน่ำอาเซียนทั้งภูมิภาคเฉลี่ยมากถึง40ลูกโดยมีดีเพรสชันความเร็วลมไม่เกิน63กิโลเมตรต่อชั่วโมงประมาณ14ลูกมีโซนร้อนความเร็วลมไม่เกิน118กิโลเมตรต่อชั่วโมงอีก18ลูกและมีใต้ฝุ่นความเร็วลมเกิน118กิโลเมตรต่อชั่วโมง10ลูกเฉพาะปี2561มีพายุใหญ่ที่โจมตีอาเซียนจนเกิดความเสียหายได้แก่โซนร้อนแกมีโจมตีเมื่อวันที่16มิถุนายนเกิดน้ำท่วมฝนตกใหญ่ไร่นาสูญเสียทั้งไทยเวียดนามกัมพูชาและส่งผลให้เกิดฝนตกหนักที่ถ้ำหลวงเชียงรายจนต้องกู้ภัยครั้งใหญ่ระดับโลกไต้ฝุ่นพระพิรุณโจมตีเมื่อวันที่28มิถุนายนส่งผลกระทบทั่วไทยลาวและเวียดนามโซนร้อนเซินตินโจมตีเมื่อ15กรกฎาคมส่งผลให้น้ำล้นเขื่อนในลาวจนนำมาสู่เขื่อนแตกที่แขวงอัตตปือสร้างความเสียหายใหญ่หลวงและรัฐบาลสปป.ลาวต้องใช้งบประมาณก้อนใหญ่เพื่อกู้ภัยสำนักข่าว ANN รายงานอ้างนายเวอริก เมเปอร์ครอฟต์ระบุว่าอากาศและพายุที่แปรปรวนเพิ่มขึ้นส่งผลกระทบต่อชีวิตในเมืองและสภาพแวดล้อมของคนในอาเซียนอย่างหนักในแต่ละปีโลกต้องสูญเสียราว300,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ 9.6 ล้านล้านบาทสำหรับภัยพิบัติคนในฟิลิปปินส์ถูกพายุเล่นงานหนักจนทำให้ประชาชนต้องใช้เงินจำนวนมากซ่อมแซมที่อยู่อาศัยและในแต่ละปีต้องซ่อมแซมหลายครั้งตามสภาพความแปรปรวนของอากาศเช่นเดียวกับที่เวียดนามผลผลิตทางการเกษตรที่รัฐบาลวางแผนการปลูกไว้เพื่อส่งออกต้องเสียหายหนักนับครั้งไม่ถ้วน
พายุใหญ่ล่าสุดโซนร้อนเซินตินทำลายพื้นที่ปลูกข้าวไปแล้ว 110,000 เฮกเตอร์ หรือประมาณ 687,500 ไร่ ทั้งในภาคกลางและภาคใต้ พายุในอาเซียนจึงไม่ได้เป็นแค่สายฝน แต่มันหมายถึงราคา ค่าใช้จ่าย และความสูญเสียทางเศรษฐกิจอีกอย่างหนึ่งด้วย ทีมข่าวอาเซียน TNN24 ช่อง 16 รายงาน ถึงเรื่องของพายุนะคะก็มีคำเตือนในบ้านเราเหมือนกันต้องเฝ้าระวังเรื่องของฝนฟ้าคะนองที่อาจจะตกหนักเพิ่มขึ้นในช่วง 27 ถึง 31 กรกฎาคมนี้ก็คือตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเฝ้าระวังกันหลายพื้นที่นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคใต้ภาคอีสานภาคเหนือเนี่ยจะหนักหน่อยนะคะเพราะว่าจะฝนตกในพื้นที่ประมาณ170 ถึง 80 เลยนะคะต้องเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดเหมือนกัน เราก็เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ด้วยนะฮะก็เดินทางปลอดภัยด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ